สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวหลังมอชอครับนั่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ University ครับ we gonna have it's like lunch here ตีน้อยเตี๋ยวเรือเนี่ยครับเราไปดูกันร้านเดียวกันไหมมีอะไรบ้างเส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวมีเนื้อด้วยเหรอนี่หมูยอนรกนี่อะไรเดี๋ยวไปดูพี่สั่งตรงไหนครับนี่นั่งตัวนี้มีหมูมีเนื้อเนาะมาดูหน่อยเด้ออะไรอร่อยเอ่ยอะไรอร่อยครับพี่จะบอกว่าเผ็ดจืดน้ำหมูจิ้มหมูนรกเหรอเนี่ยจ้ะแต่มันดูแบบมันค่อนข้างรสจัดได้อ๋อจัดไปฉันเอาเนื้อพิเศษสั่งปากเปล่าได้ไหมหรือว่าต้องเขียนนะคะฉันเอาเล็กเนื้อพิเศษเล็กพิเศษหมูนรกสั่งหมูนรกหมูนรกเล็กเนื้อพิเศษอะไรอีกเนื้อนรกตับนรกชิ้นลวกนรกโอเคอันนี้หมายว่าถ้าเราเผ็ดไม่พอเราก็ลาดผมนี่ crispy pork spicy crispy pork spicy beef spicy liver นี่ไข่มังกรครับ dragon egg ใส่ไว้นี่ซุปกระดูกถ่ายไม่หวั่นไม่ไหวเลยอันนี้อะไรครับก็เราของพี่แคทหรือเปล่าเธอสองคนนั่นแหละเอาแล้วพี่แคทอ่ะพี่เอาไปเล็กฉันกินแบบพวกเธอไม่ไหวจะตายโอ้น่ารักน่ารักได้ตัวนี้จบแล้ววันนี้เธอมานั่งนี่ไหมเอาเหรอได้ระวังหล่นอันนี้ของขอบคุณครับมีเขินด้วยเว้ยอะไรนะอร่อยปะอันนี้ของพี่แคทครับแล้วกูขอตั้งกล้องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่เห็นพี่แคทสบายได้เลยหรอก็ได้ตะเกียบอย่าให้มันหมิ่นมากนะหวานเอาตะเกียบไปเข้าใหม่เหมือนอยู่ที่นี่เขาปรุงไว้แล้วเนาะคือเหมือนว่ามันไม่รู้นะพี่มากินพี่ไม่เคยปรุงเพื่อมันอร่อยลองชิมก่อนก็ได้แต่สาขาไอ้นั่นอยู่ตรงบ้านพี่เห็นลงจากบ้านพี่ไหมก่อนที่เดียวก่อนเยื้องๆไปแต่ต้องเป็นอีกเลนนึงกินกับไข่มังกรนะลูกพอไปล่าเมืองป้าวอ่ะก็ต้องเธอก็ต้องไปเพราะมันก็ดังแถวบ้านนี่จัดไปคนมาท่องแม่คนล้นหลามนะสุดยอดซื้อจานต่อกันกลับมาอันนี้ถ้าจะนิ่ม
สีตัวนี้ใส่กระโปรงรับรองไม่แน่นมันไม่มีอะไรหลังชิมอร่อยเนาะเพิ่มทานเหลือง อร่อยดีสั่งในน้ำตก ยังไม่ได้ปรุงเลยเป็นน้ำเนื้อเนาะนี่ครับสุดยอด ไข่มังกรนี่ลอง มันเป็นหมูยอมั้งกับไข่เค็ม ไข่เค็มลงสุดยอดลองนะ ลูกขอนแก่นได้ปะหรือว่าคนละแบบไม่ได้ไปกินเลย แกไม่มีแบบนี้ หรอตกไปขายแล้วบุญตกไปขายบุญเยอะดูกระดูก ไม่ดีปะ กระดูกนิ่มๆแค่สั่งอะไรนะเส้นเล็กเหรอ อิ่มแล้วอ่ะอิ่มกับเมียกินได้เท่าเนี้ยแต่เป็นโรคจิตเนี่ยชอบพาคนไปกินแต่ก็น่ากินเท่าไหร่ได้เปล่า ครับกินเป็นเอ็มหรือเปล่าวะลูกอมเอ็มเนี่ยเอ็มเอ็มเป็นเอ็มเพราะขอนแก่นไม่มีอะแบบนี้ไม่รู้ว่าเนี่ย ไม่มีครับ ขายขาย ฮะ เปิดขาย เคยจะเปิดเหรอ เหรอเหมือนมันคุมไม่ให้เราแล้วอ่ะไม่ไงคือมันเขาว่าอร่อยแล้วบางคนอาจจะปรุงเพิ่มก็ได้เบาๆนะอู๋พี่จะมีในหัวพี่ที่อยากให้กินอยู่อีกหลายอย่าง อ๋อได้ครับสบาย แต่แบบเมื่อคืนที่ไม่ไหวเขานอนไม่ได้แต่ขึ้นไปนอนเขานอนไม่ได้เขาดิ้นเดี๋ยวแค่เป็นอะไรเขาแน่วชื่อปีน้อยเตี๋ยวเรือ กินน้อยเจ็บนะ เนี่ยเธอชอบน้ำซุปก็อร่อยเนาะ
ชอบเอาเลยครับพี่ เอามาเลยหยิบมาเลยไม่เป็นไรหยิบมาเลยเอาไปใส่ที่เหรียญให้หนูเอานะ ขอบคุณครับซุปกระดูกสันหลังมังกรเขาบอกว่าอะไรแต่บางอย่างถ้าร้านมันดังมากพอไปกินจริงไม่ได้อร่อยนะคุณหมายถึงว่ากินเหมือนว่าคนบอกว่าอร่อยแต่พอไปมันไม่ใช่ชอบซอยกินปะ กิน หรือว่าไม่ชอบ กินทุกอย่าง กินเสมอใจลำดวนแล้วใช่ไหม ยังครับ ก็คงจะอร่อยดีจากการกินถูกใจนะ ฉันเข้าใจแล้วเพราะคนดูเวลาเธอไปกิน เขาก็เพิ่งรู้อ่ะสิเวลาดูผ่านไอ้เนี่ยเราเห็นเขากินมันอย่างนี้พอมาเห็นเนี้ยจะกินอย่างนี้จริงๆไม่ได้แอปเลยมันก็เลยเหมือนกัน มันเลยอร่อยไง แต่น้ำเงี้ยวก็ไม่ต้องกินนี่รอไปกินเชียงรายเจอ ไม่แกะให้นี่ฉันดูดกระดูกได้ไม่เป็นไร หวังดี ไม่เป็นไรสะชดเฉยเอาเลยเนอะอิ่มแล้วเพราะว่าผมเข้าใจทางมันเป็นแบบเจาะถ้าทำอะไรเยอะมันดูว่ามันแน่นมันไม่น่ากิน เห็นเยอะๆมันก็ไม่น่ากินอันนี้แบบสั่งได้เรื่อยๆเนาะ แต่ปกติว่าโต๊ะมันเล็กเป็นหรือว่าถ้ามามันก็พอดีนะแต่แบบว่าเกิดบางคนถ้าสั่งแบบเหมือนข้างๆเพราะว่ามันเยอะ ก็จริงไม่ได้พูดอะไรเลยครับ หมูเด้งสลัด น้ำจิ้มก็เดี๋ยว ลองถามเขาดิว่าน้ำเนี่ยเขาทำยังไงไม่รู้เขาจะบอกเปล่าจริงเขาไม่บอก
ก็รู้สึกว่าป้ายมันเยอะกว่าเก่าอะตอนนี้อร่อยดีนะเขาก็เพิ่งเคยกินครั้งเนี้ยฮะแปลกยังไง มีไข่เค็มอ่ะ อ๋อหวยเตี๋ยวเรือชอบน้ำอ่ะมันเข้มข้น เข้มข้นเลย ไปรับน้องกี่โมงครับพี่กัน บ่ายโมงแล้วไปส่งอีกที่3 โมงแล้วทีนี้ก็ถึงเย็นค่ำเพราะตอนนี้เหลือแค่ติวม.4แล้วแค่เนี้ยไอ้แกนแคนเดลจะไปตอนไหน ไม่รู้เลยครับ หมายถึงว่าส่งน้องแล้วค่อยไป ก่อน ไหม ก็ได้ครับสั่งเพิ่มหน่อยสั่งเพิ่มหน่อย ถ้าเป็นอย่างอื่นก็แค่แบบ โอ้ตินเพราะว่าถ้าเวลาแกไปกับหัวแกต้องเอาซื้อกระดาษทิชชู่อะแบบเตรียมไว้ให้อะเหมือนขี้ร้อนเนาะหรือว่าเผ็ดก็ไม่รู้ เอาเลยไหม กูลองทุกอันแล้วใช่ปะเธอมันยังมีอีกหลายร้านอยู่ในหัวที่ ราคาไม่แพงด้วย ใช่ไงกูจะเอาอะไรอ่ะ ก็เอาสั่งแบบชามเล็กก็ได้ถ้าตัวไม่หมด เดี๋ยวเส้นเล็กข้าว เนี่ย อันนี้ด้วยพร้อมน้ เธอนะ เอ้ยไอ้ใบอยู่เนี่ยอร่อยไต่ฝา ำเอาเป็นหมูนะร้านนี้หมูอร่อย เธอเอาเล็กใช่ไหมเล็กธรรมดา เอาตุ๊กกระดูกถ้าไม่เอาเล็กแล้วเอาตุ๊กกระดูก เธอจะเอาตุ๊กกระดูกเหรอ อ่านี่เลย ก็ซิน ครับ เนื้อเธอกินอร่อยไหม อูว่าไม่อร่อยอูว่าอร่อยกว่า หมูอร่อยกว่ามันไม่ใช่ไม่อร่อยหมูอร่อยกว่า ถ้าเนื้อมันต้องอีกร้านหนึ่งนู่นเป็นทางผ่านนู่นน้องคะ อยากรับประกันรายการกินบ้านพังครับวันนี้เละทุกรายการมาอีกชุดหนึ่งครับ เป็นซุปกระดูกหมูอีกหนึ่งแล้วก็ กินได้ไงก็ไม่รู้ครับ round 2 เป้งขอแก้วนะคะ โทร เป้ ศัพ ง ท์เพื่อนอ่ะ อร่อยมากไฟเบอร์ จะไปทั้งวันเลย
แบบนี้คือมันถ่ายถูกปะ ใช่ครับใช่ หรอ ครับ ราคาถูก ถูกแล้วอร่อยนะ เดี๋ยวตอนไปเชียงรายจะบอกให้ต้องให้แหวนแต่ตรงนั้นก็น่าถ่ายนะไอ้พวกดอยวาบีดอยอะไรไอ้พวกที่สวนกาแฟที่เขาจะเอาไปส่งทั่วประเทศอะแต่มันจะขึ้นไปบนเขาหน่อยแต่ว่าไม่ได้ว่าไกลมากเขาให้พวกบนดอยอ่ะเขาจะให้เราบดกาแฟบดอะไรไปลงทั่วสอนวิธีหมดเลย ผ้าก็เหลืองๆดีนะไอ้ข้างบนก็เป็นเทาๆเลยแต่ว่าตัดไม่วะตรงนี้มีร้านกาแฟนะครับ ฮะ อย่างร้านกาแฟ มีแถวนี้คือ ก็รอน้องเลย ไม่หมายถึงตรงเส้นนี้ใช่ไหม แถวนี้นะครับใช่ ก็มีนะ ก็รอน้องครับ ร้อนใช่ไหม โอ้ขอบคุณครับที่ติดตามครับไม่ได้มีโอกาสคุยกันเลยครับก็อร่อยมากๆครับ very good food very good taste at Chiang Mai University this is engineering gate we call engineering gate very good food with a reasonable price I recommend this one pork rib สดถามซินเดอเรลล่าดูว่าอร่อยไหมอร่อยไหมโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆเลย